โยอันนี้คือเสียงเหล็กวัดมันจะแข็งแรงเหมือนเอาเหล็กนะถ้าทองซาวจะสู้ในกิจที่ซาวได้ยังไงลองที่นี่อันนี้โอเคลุยนะไปลุยจ้ะสวัสดีครับ Make It Easy กลับมาอีกแล้วนะครับมาหายไปประมาณเกือบ2 อาทิตย์นะฮะมีเรื่องราวเยอะแยะที่จะต้องไปท่าก็เลยไม่มีเวลาที่จะคิดเมนูใหม่ๆแต่จริงๆแล้วเมนูต่างๆอาหารมันเหมือนการเล่นดนตรีนะคือมันจะมีเบสิกดนตรีต้องมีคอร์ดนะฮะแล้วก็จะมีโครงสร้างของมันเหมือนกันกับการทำอาหารมันก็จะเป็นเบสิกนี่แหละแต่มันมีการแต่งแต้มนิดๆหน่อยๆเพื่อให้มีสีสันและรสชาติที่ต่างไปเพียงเล็กน้อยก็อร่อยได้เขาเรียกว่าน้อยแต่มากโอเควันนี้มานี่เลยสำหรับคนที่ช่วงอากาศร้อนแบบนี้เหมาะมากๆคือมันแพงหน่อยนะถ้าปลูกได้เองนี่คือจะสุดยอดเลยนะมีคลิปให้ดูเยอะแยะมากมายในโลกโซเชียลตอนนี้สำหรับวิธีการปลูกผักชีแบบง่ายๆนะในขวดในกระถางอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเมนูวันนี้คือแนะนำเรื่องของการทำเอาผักชีมาทำอาหารเพราะมันจะช่วยเรื่องของคนที่มีร่างกายที่ในช่วงนี้ขาดวิตามินซีเขาบอกว่าผักชีมีวิตามินซีเยอะมากแล้วมันก็หอมอร่อยยังไม่เคยกินนะยังไม่เคยทำเพราะว่ากลัวแพงแต่ว่าวันนี้จะลองดูเพราะว่าคุณจอมเขาไปเอามาจากตลาดสดซึ่งมันก็ย่อมเยาใช้ได้โอเคลุยนะไปลุยจ้ะส่วนผสมของเราวันนี้มีน้ำจิ้มแจ่วอีสานใส่น้ำตาลเล็กน้อยน้ำตาลควรจะเป็นน้ำตาลที่ไม่ฟอกขาวนะครับเนี่ยปลอดภัยกับร่างกายโอ้ไอ้จ้ากระเทียมสักน้อยเขาบอกว่าเป็นพระราชาแห่งสมุนไพรเนื้อไก่เรามีแค่นี้แหละครับแล้วก็ผักชีโอเคทีนี้ก็คือเตรียมไก่นะอย่างที่บอกไว้ในคลิปก่อนๆนี้ถ้าใครได้ดูทั้งคลิปนะครับไปดูได้นะย้อนดูได้นะครับคือเรามีการแนะนำไว้ว่าสำหรับเนื้อไก่เนื้อหมูหรือเนื้ออะไรก็ตามให้หั่นแบบไหนที่จะกินแล้วไม่เหนียวนะครับเนี่ยขวางนะจ๊ะโอเคทีนี้รากผักชีที่เราตัดออกมาเนี่ยมันจะมีขี้ดินเดี๋ยวต้องเอาไปล้างแล้วผัดใส่ผักชีก็จริงนะส่วนใบคือส่วนใบนะแต่รากเนี่ยมันคือสมุนไพรเพราะฉะนั้นเราจะเอารากผักชีกับกระเทียมนะครับซอยด้วยกันนะเพื่อจะตรงเอาลงไปผัดตอนนี้ก็เอาไปล้างก่อนครับไปโอเคน้ำมันร้อนมากๆแต่อย่าร้อนจนถึงขนาดควันขึ้นนะครับเราก็จะใส่กระเทียมกับรากผักชีลงไปเลยครับพอมันเริ่มเหลืองๆปั๊บอย่าให้ไหม้นะครับมันจะขมนี่ปั๊บใส่ซีอิ๊วขาวตาลุงป้อมใส่ป้อมลงไปน้ำปลาเล็กน้อย
น้ำตาลประมาณสัก1 ช้อนชาเราจะผัดจนกระทั่งเนื้อไก่มันสุกนะครับใสๆแบบนี้ใสๆแบบนี้ยังกินไม่ได้นะจ๊ะเราไม่ใช่แวมไพร์เราไม่ใช่ซอมบี้นะครับเอาสุกมันจะเป็นเหมือนการคั่วไก่นะแบบนี้โอ้หอมรากผักชีมากเลยเขาบอกว่าน้ำจะเป็นตัวทำให้อาหารสุกได้ดีขึ้นเหยาะน้ำลงไปหน่อยปื๊ดเจือจางน้ำมันด้วยเนื้อจะไม่แห้งนะครับเวลาเหยาะน้ำนิดนึงนะครับต่อไปเราใส่น้ำจิ้มแจ่วจ้ามันจะมีความเผ็ดเปรี้ยวนะครับหวานนิดเราชอบแบบแซ่บๆเราก็ใส่ไปประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะจบผัดให้เขาเข้าเนื้อไก่สักเล็กน้อยนะครับเนื้อไก่ยังไม่สุกนะยังใสอยู่นะจ๊ะกินเข้าไปนี่คือเป็นซอมบี้เลยลดไฟลงมานะฮะอย่าใช้ไฟแรงเพราะไม่งั้นมันจะแห้งไม่นะครับใช้ไฟที่เป็นประมาณกลางๆหน่อยโอเคตอนนี้เราก็เพิ่มไฟเพื่อจะลงผักแล้วนะครับเอาผักลงไปผักชีล้วนเลยไม่ต้องคิดเยอะผักชีผัดแบบว่าลงไปพอให้มันยุบลงนะฮะหมายความว่าไม่ต้องถึงขนาดสุกมากนะครับเรียกว่าสุกจนแบบชามเละไปเลยอย่างนี้ก็ไม่อร่อยเอาแค่นี้พอเห็นไหมความร้อนยังอยู่นะครับใส่ผักชีลงไปนิดหน่อยพอผักมันเริ่มยวบปุ๊บใช้ได้แล้วจามลองที่มีอันนี้ผัดชีส่วนผัดกะเพราที่ลูกชอบเนี่ยนะครับมีอยู่ในเทปก่อนหน้านี้ว่าใส่เคล็ดลับของเราคือผสมกันอันนี้ไม่ต้องทำรายการในเทปนี้แต่ว่าทำให้ลูกทานด้วยแต่ว่ามื้อนี้เมนูวันนี้คือเรื่องของผัดชีซึ่งใส่น้ำจิ้มแจ่วครับเทสซิมีบอกไปแล้วมีอะไรบ้างหอมเนาะหอมผักชีเนาะผักชีกับยาวนะครับไก่ก็เข้ากันอร่อยมากค่ะลองทำดูที่บ้านนะครับโอเคตอนนี้จะตั้งหน้าตั้งตากินกันแล้วแค่ชื่ออะไรดีครับชีแซ่บนึกถึงผู้หญิงใส่ชุดเก่าหัวโล้นเลยครูชีแซ่บเรียบร้อยไปแล้วนะครับผัดผักชีแซบนะชีแซบลูกชายตั้งชื่อว่าชีแซบบอกเลยว่าไฟเบอร์เยอะมากคนที่มีฟันแบบไม่แข็งแรงอาจจะต้องหลีกเลี่ยงช่วงตรงก้านเล็กน้อยนะแต่ถ้าทานได้นะครับบดสักนิดหนึ่งมันจะกลายเป็นก้อนใหญ่นะครับฝรั่งชอบมองว่าพวกเรานั้นกินผักกินหญ้าแต่บอกเลยว่าคนกินผักกินหญ้าแล้วมีไฟเบอร์อย่างนี้แหละสุขภาพดีมากๆนะครับวิตามินซีที่ได้จากผักชีมีเยอะมากนะเขาบอกว่าเยอะมากดังนั้นเวลาเขาถึงบอกว่าเวลาใส่ในอาหารที่ร้อนๆเนี่ยไม่ต้องนานแป๊บเดียววันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะเดี๋ยวมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของผักชีเอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับพร้อมกับลิงก์ในการสั่งซื้ออาหารนะครับลิงก์ในการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของน้องพ่อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับยังไม่รู้ว่าจะเป็นเมนูอะไรแต่บอกเลยว่ามันต้องง่ายเพราะที่นี่คือ make it easy ง่ายมากบ๊ายบายครับ